เป็นคำสั่งซื้อที่ make my day มากๆนะคะแล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุสำหรับพี่ที่กดสมุดปลอบใจสัตว์เลี้ยงไปนะคะสมุดปลอบใจเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็สัตว์เลี้ยงอยู่บ้านตามลำพังหรือแม้กระทั่งว่าเราจะใช้ในการฝากเลี้ยงนะคะมีข้อมูลส่วนตัวของน้องหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวข้อมูลสุขภาพนะคะประวัติการฉีดวัคซีนน้องแพ้หรือว่าไม่แพ้อะไรนะคะคือมีประโยชน์มากๆเล่มนี้ใช้ได้ตั้งแต่น้องเกิดจนน้องกลับดาวนะคะใครที่เห็นว่ามีตะกร้าอยู่แล้วสนใจนะคะสั่งไปให้สัตว์เลี้ยงของตัวเองก็สามารถสั่งไปได้นะคะจะมีเขียนว่าสมุดของใครก็เขียนชื่อสัตว์เลี้ยงเราลงไปได้เลยนะคะกระดาษคือดีมากๆแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะต้องการที่จะทำสมุดปลอบใจตอนนี้ก็มีให้กดนะคะสามารถกดไปได้เลยนะ